วันนี้เราก็อยู่ขึ้นเรือ4 วันแล้วนะคะก็เลยวันนี้อากาศก็ดีแต่เมื่อวานมันไม่ค่อยดีเพราะว่าฝนก็ตกแล้วก็มันก็เป็นแบบนี้นิดหน่อยแล้วก็ไม่ค่อยสบายนะคะมาดูเลยนะคะนั่งเล่นก่อนสวยมากเลย